ส่วนบรรยากาศที่คึกคักไม่แพ้กันคือการแถลงข่าวเมื่อวานนี้แล้วเป็นที่มาของบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้คุณเปลวสีเงินเขียนบทความในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ว่าเรื่อง500,000 ล้านมึงแจกกูจ่ายนี่ชื่อบทความค่ะแล้วภาพประกอบเป็นภาพการนั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ฮะเปลวสีเงินเนี่ยขึ้นต้นด้วยการเอ่ยถึงผู้ว่าแบงค์ชาติซึ่งไม่ได้ร่วมแถลงด้วยนะไม่ได้ร่วมประชุมด้วยเมื่อวานนี้เพราะท่านติดประชุมกนง.เปลวสีเงินบอกคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธครับนะฮะผมในฐานะผู้เสียภาษีคนหนึ่งมีความขยะแขยงและรังเกียจรัฐบาลเศรษฐาเป็นอย่างยิ่งที่อ้างเศรษฐกิจประเทศซึ่งไม่วิกฤตว่าวิกฤตเป็นเหตุเพื่อเอาเงินหลวง500,000 ล้านไปแจกชาวบ้านบางหน้าซ่อนเจตนาตอดกินไว้ข้างหลังด้วยวิธีการซ่อนเงื่อนและซ่อนเล่ในการแจกด้วยการเอาเงินสด500,000 ล้านบาทไปแลกอากาศที่เรียกว่าเหรียญดิจิตอลแจกชาวบ้านในรูปคูปองเงินสดแปลงเป็นกระดาษคูปองซื้อของได้เฉพาะร้านและสินค้าตามที่กำหนดและบังคับเท่านั้นคือเริ่มต้นเหมือนกับการปรับทุกข์กับผู้ว่าแบงค์ชาตินะว่าเนี่ยนะรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้อันนี้เปลวสีเงินนะครับแล้วเปลวสีเงินเนี่ยก็เลยบอกมีอีกแห่งที่คูปองเศรษฐาอาจใช้ได้นอกจากร้านค้าสินค้าตามที่กำหนดนะก็คือเช็ดตูดตามห้องส้วมและเมื่อร้านค้าได้ดิจิตอลจากลูกค้าที่ถูกบังคับให้ซื้อเฉพาะที่ไปแล้วเนี่ยร้านค้าก็ต้องเอาดิจิตอลเนี้ยไปแลกกลับมาเป็นเงินบาทอีกทีหนึ่งแล้วไม่ใช่แลกได้ทันทีต้องมีการซื้อ2 รอบแล้วค่อยแลกได้ร้านค้าก็เฉพาะร้านที่ลงทะเบียนเข้าระบบภาษีหาบเล่แผงลอยกระจอกงอกง่อยริมถนนรวมทั้งคนที่ได้รับแจกดิจิตอล10,000ไปเนี่ยจะเอาไปแลกเป็นเงินสดเองไม่ได้แลกไม่ได้เขาไม่ให้แลกเปลวสีเงินบอกว่ากลเกมยอกย้อนซ่อนเล่เหล่านี้ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติไม่เห็นด้วยได้ทำหน้าที่รักษาระบบการเงินของประเทศด้วยการไม่สยบยอมต่อรัฐบาลเขาแดกคูล่าด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของท่านแม้ท่านไม่แสดงออกทางวาจาใดๆและไม่ยอมสยบต่อสิ่งไม่ถูกต้องแต่การที่ท่านไม่ไปเป็นพระอันดับให้รัฐบาลวัดสิ้นศรัทธาธรรมสิ้นศรัทธาธรรมคำว่าธรรมเนี่ยไม่ใช่ธรรมะธรรมทอทหารสระอำสิ้นศรัทธาธรรมตอนแถลงข่าวถึง2 ครั้ง 2 คราขอบอกว่า1 กระทำที่เดียวดายเด่นชัดความหมายว่าล้านกะล่อนเด่นชัดความหมายกว่าล้านกะล่อนที่สลอนหน้านี่สำนวนของเปลวสีเงินขอบคุณการทำหน้าที่ตรงดังคันทวนทรนงมั่นคงและองอาจของท่านการพิทักษ์มาตรฐานเชื่อถือได้ให้กับสถาบันธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินั่นเท่ากับพิทักษ์รักษามาตรฐานเสถียรภาพเสถียรประเทศประจักษ์แก่ตาชาวบ้านชาวโลกชาวไทยเราเคยคุยกันจำได้ไหมว่าคนอย่างเศรษฐานั้นทักษิณว่าฉลาดก็ยังไม่ทันเหลี่ยมเศรษฐาทักษิณในฐานะหัวหน้าคอกอาจกำแต้มเหนือเศรษฐาแต่แต้มหรือจะสู้ไตนะเศรษฐานั่นแหละเป็นฝ่ายกำไตทักษิณอย่าว่าแต่ไตอดีตนายกทักษิณเลยไตอดีตนายกยิ่งลักษณ์เศรษฐาก็กำไว้แล้วด้วยซ้ำอะไรคือไตเห็นไหมอุบไตเอาไว้เราเคยได้ยินใช่ไหมอุบไตเอาไว้ก็คือมันอุบทีเด็ดอุบข้อมูลสำคัญเอาไว้นะเศรษฐาเนี่ยกำไตทักษิณแล้วก็กำไตอดีตนายกยิ่งลักษณ์ดังนั้นคนอย่างเศรษฐามีหรือจะไม่รู้ว่ากู้มาแจกติดคุกเมื่อรู้แล้วจะดันทุรังจะกู้ไปทำไมก็เพราะเขาเป็นเศรษฐาคนฉลาดเหนือโกงนั่นแหละเขาถึงลักไก่เคาะไพ่สลับเกไพ่เป็นการซื้อจังหวะซื้อเวลาพอเจอคนรู้ทันอย่างผู้ว่าแบงค์ชาติจับไตได้ทีนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติจับไตได้แถมสังคมก็รู้ทันมองแต้มออกและจับอาการได้ก็เลยยุกันใหญ่ว่าแน่จริงกู้เลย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 แต่สุดท้ายก็แย่ไม่กล้ากู้ตรงนี้พฤติกรรมมันฟ้องอยู่ทนโทษว่านายกคนนี้ซื่อสัตย์โปร่งใสหรือคดในข้องอในกระดูกเป็นแบบใดแล้วแต่พิจารณาเพียงในภาพ
นะใสนอกพลางภาพคุณในเอาไว้ทักษิณผู้ตีบทลิงหลอกเจ้าแตกกระจุยเห็นด้วยกับผมไหมว่าศิลปะโค้งงออย่างเศรษฐาเป็นศิลป์ชั้นสูงในยุคสถาปัตยกรรมกอธิกขนาดนั้นเชียวแล้วเปลวสีเงินก็บอกเมื่อวานนี้ถึงตาแบไพ่หงายไพ่ออกมาแล้วใช้วิธีไม่กู้ก็คือไม่ได้ออกกฎหมายเฉพาะเพื่อกู้นะหากแต่เลี่ยงไปและเล็มเงินสำหรับใช้พัฒนาประเทศและเงินสำหรับชาวไร่ชาวนามาเป็นเงินแจกเอาหน้าของพรรคเพื่อไทยถามว่าผิดไหมเปลวสีเงินบอกไม่รู้ตอบได้เพียงว่าสุทธิอสุทธิปัจจัตตังนายโยอัญญยังวิโสทะเยบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัวคนอื่นจะมาทำให้เราบริสุทธิ์ไม่ได้นี่คำแปลเมื่อสักครู่นี้เปลวสีเงินบอกแต่ที่ไม่รู้คือมันวิบัติไปแล้วผิดไหมไม่รู้บริสุทธิ์ไหมเป็นเรื่องเฉพาะตนแต่ถามว่าที่รู้คืออะไรมันวิบัติไปแล้วไม่ต่างอรัชชีล้นที่เป็นข่าวตอนนี้ว่าโกงเงินไม่โกงเงินวัดแต่ที่รู้แน่คือตัวเองรู้และการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนั้นแม้ปฏิเสธแต่หลักฐานมันชัดจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับเพราะมันเลี่ยงไม่ออกเหมือนไพ่ที่แบหราออกมาการและเล็มเงินงบประมาณซึ่งมีไว้ใช้เพื่อพัฒนาทำนุบำรุงรักษาประเทศและเงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ที่มีไว้เพื่อเกษตรกรชาวไร่ชาวนาช่วยเรื่องกิจการเรื่องการเกษตรอย่างเงี้ยรัฐบาลโดยนายกที่มีสำนึกบริสุทธิ์ผมเชื่อไม่มีใครหน้าด้านเก็บกวาดเงินส่วนราชการและงบกลางจากงบปี67 175,000 ล้านใช้งบประมาณปี68ซิกแซกกู้แทนแล้วใช้เลขกระเทศเบียดบังมาอีก150,000 กว่าล้านเงินงบประมาณ175,000 ล้านบวกกับ150,000 กว่าล้านรวมกันได้320,000 ล้านยังไม่เต็มคำตามที่หิวกระหาย500,000 ล้านคือยังขาดอยู่175,000 ล้านจะเอาจากไหนล่ะจะยืมจากสิริหับโทเค็นหรือไขว้เขวจาก SC Asset มาผสมให้ครบ500,000 ล้านก็ทำไม่ได้หันซ้ายหันขวาก็ใช้ความบริสุทธิ์ด้วยเล่ห์บวกอำนาจรัฐที่เศรษฐาเป็นรัฐมนตรีคลังนั่นเองบีบคอล้วงควักลากไส้บีบคอล้วงควักลากไส้เอาจากธกส.อีก170,000 กว่าล้านอ้างเป็นการช่วยเกษตรกรแจกเกษตรกรเปลวสีเงินบอกพูดกันตรงๆกู้แบบเลี่ยงกฎหมายอัดยายซื้อขนมยายแล้วหลานจันไรก็เอาของยายไปกินประมาณนั้นในส่วนธกส.รัฐบาลต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยแต่กล้าบอกซะที่ไหนแล้วว่าจะคืน175,000 ล้านให้ธกส.ปีไหนจะจ่ายดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่เนี่ยเมื่อวานนี้ถามรัฐมนตรีบอกคืนแน่แต่เมื่อไหร่ก็มันก็มีกรอบเวลาอยู่แล้วไม่ได้ระบุออกมาเนี่ยเป็นปลายเปิดเอาไว้จะระบุได้ยังไงตอนนี้หนี้จะนำเข้า200,000 กว่าล้านยังใช้ไม่หมดเลยของเดิมนะคะเปลวสีเงินบอกธกส.ได้แต่อมกล้วยเป็นธนาคารแห่งแรกในโลกมั้งที่ให้ยืมโดยไม่เกี่ยงงอนว่าลูกหนี้จะคืนต้นตอนไหนและจ่ายดอกยังไงเพราะว่านี่เป็นลูกหนี้รัฐบาลไงชั้นดีจริงๆเขาไม่เรียกว่ากู้เป็นมาตรการกึ่งการคลังตามมาตรา28พรบวินัยการเงินการคลังธนาคารของรัฐเนี่ยสามารถให้หน่วยงานของรัฐเอาเงินเอางบมาใช้ทำโครงการก่อนแล้วรัฐค่อยชดเชยทีหลังแล้วเขาไม่เรียกว่ากู้อะยืมเงินเอามาใช้ก่อนใช้คำว่ายืมแต่สุดท้ายต้องคืนเป็นภาระไงใช่แล้วก็มีดอกเบี้ยด้วยเปลวสีเงินเลยบอกว่าเนี่ยธกส.เนี่ยคือผมอยากจะใช้คำว่าน้ำท่วมปากมากกว่าคำว่าอมกล้วยเนี่ยโหดมากคุณเปลวใช้คำว่าอมกล้วยนะเปลวสีเงินบอกระวังเหอะผู้จัดการธกส.เผลอๆจะได้ไปนอนพักร้อนคู่กับอธิบดีราชทัณฑ์นะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจเจ้าตำรับนักโทษเทวดา
ป่วยทิพย์ขั้นวิกฤตนะจะได้ไปนอนคุกคู่กันหรือเปล่าพักร้อนคู่กันเนี่ยนะระวังนะ3 ถึง 4 ปีต่อจากนี้ประเทศชาติไม่ต้องพัฒนาตะวักตะบวยอะไรกันแล้วเพราะเศรษฐาแล่เนื้อเงินงบประมาณไปแจกเส้นสัญญาว่าจะให้แลกคะแนนเสียงตอนหาเสียงอาจสงสัยกันว่าธกส.พิมพ์แบงค์ได้เองหรือยังไงเป็นใครมาจากเข็นใครมาจากรัฐบาลก็เอาเงินธกส.ไปอุ้มนั่นประกันนี่จะรีดต้นรีดดอกคืนได้ก็แต่กับจากเกษตรกรผู้ไม่มีฤทธิ์เดชแต่กับผู้มากฤทธิ์มากเดชเอาไปใช้จริงครึ่งนะใช้ค้างบัญชีแล้วตัวเลขหนี้โชว์เป็นแสนล้านไม่เห็นธกส.ทำอะไรเขาได้ก็ค้างไว้อย่างนั้นไปเรื่อยๆก็จะต้องไปทำอะไรล่ะในเมื่อธกส.เป็นรัฐวิสาหกิจรัฐบาลล้วงจากกระเป๋าขวาก็คือเงินของกระทรวงคลังใส่เข้าไปกระเป๋าซ้ายก็คือธกส.แล้วรัฐบาลก็ล้วงจากกระเป๋าธกส.ก็คือกระเป๋าซ้ายไปใส่กระเป๋าขวาก็คือกระทรวงการคลังเอาไปใช้โน่นใช้นี่เพราะฉะนั้นมันกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าขวากระเป๋าซ้ายล้วงกันไปมานะต้องรอจนวันกระเป๋าขาดนั่นแหละล้วงทะลุเฮ้ยเงินหมดแต่ตอนนี้มันยังไม่ขาดมันยังมีเงินอยู่เปลวสีเงินก็เลยบอกว่าเนี่ยสรุปเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนเดียวกันเงินส่วนตัวเงินทั้งหนี้จริงและหนี้ชักดาบแล้วหนี้รับประทานเนี่ยมาจากไหนนะตัวเงินเนี่ยมาจากเลือดและน้ำตาชาวบ้านที่รัฐบาลรีดไปในรูปภาษีอ้างว่านำไปทำนุบำรุงรักษาพัฒนาประเทศพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ไทยแล้วไปดูจากงานวิจัยของอาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณ TDI เรื่องโครงการจำนำข้าวไปดูทีมีผลขาดทุนเท่าไหร่มีการคำนวณนะจากสต็อกข้าวนะแล้วโครงการนี้มีมูลค่าทุจริตการระบายข้าวสูงเท่าไหร่ 80,000 กว่าล้านแล้วถ้าดูรายงานผู้สอบบัญชีและงบการเงินของธกส.สิ้นสุดนะ31 มีนาคม 66นี่คุณเปลวยกมาจะเห็นว่าช่วง8 ปีในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาชำระหนี้โครงการจำนำข้าวนะจำนวน 900,000 กว่าล้านเนี่ยเอาเงินจากการขายข้าวมาใช้คืนธกส. 370,000 กว่าล้านนั่นคือยุคลุงตู่แล้วตั้งงบประมาณในยุคลุงตู่ใช้หนี้ธกส.อีก 280,000 กว่าล้านเกือบ300,000 ล้านขายข้าว 370,000 ล้านตั้งงบประมาณแผ่นดินใช้คืนธกส.อีก 280,000 ล้านรวมทั้งสิ้น 660,000 กว่าล้านบาทนั่นคือยุครัฐบาลลุงตู่ใช้หนี้คืนธกส.หลังจากที่เปรมปรีกันในช่วงยุครัฐบาลเป็นยิ่งลักษณ์ตั้งโต๊ะรับซื้อข้าวแต่อ้างว่าจำนำส่วนข้าวที่เอาไปกองในโกดังเอาไปเก็บมีการโกงกันในขั้นตอนการระบายข้าวทั้งหมดเนี่ยมีคำตัดสินศาลยืนยันว่าเป็นความจริงคนตามมาใช้หนี้คือรัฐบาลถัดมาต้องตั้งงบประมาณใช้หนี้ 200,000 กว่าล้านเงิน 200,000 กว่าล้านเนี่ยจริงๆเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะมากนะแต่ก็ต้องตามใช้หนี้แล้วมาถึงปัจจุบันเหลือภาระเท่าไหร่ยังไม่หมดนะเหลืออยู่ 246,000 กว่าล้านนั่นคือตัวเลขตามบัญชีของธกส.ฮะแล้วปัจจุบันนี้เหลืออยู่ผมเชื่อว่าราวๆ 200,000 ล้านเพราะว่าเขาก็ทยอยใช้นะปีละประมาณ 30,000 ล้านเนี่ยประเมินว่าตอนนี้เหลืออยู่อีกประมาณ 200,000 ล้านอ่ะอัพตัวเลขให้นะเป็นเงินมาจากไหนฮะธกส.เนี่ยสำรองจ่ายแล้วบางส่วนธกส.ก็ไปกู้ยืมมาจากสถาบันการเงินอื่นอีกทีนึงธกส.ไม่ได้พิมพ์แบงค์ได้เองธกส.สำรองจ่ายไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็ไปกู้ยืมมาอีกทีนึงเพราะฉะนั้นนี่มีดอกเบี้ยรัฐบาลก็ต้องชดใช้ดอกเบี้ยธกส.ด้วยเพราะธกส.ก็ต้องชดใช้ดอกเบี้ยแหล่งเงินที่ธกส.ไปเอามาไม่งั้นธกส.ก็จะกลายเป็นธรณีกันแสงธกส.ธรณีกันแสงซึ่งทั้งหมดนี้มันคือต้นทุนนะเปลวสีเงินเลยบอกว่าเนี่ยหนี้ที่เกิดจากโครงการจำนำข้าวยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรทักษิณคิดเพื่อไทยทำตอนนั้นรอรัฐบาลเศรษฐาชำระเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าล้านตาสว่างกันหรือยังล่ะพวกหิวกระหายจนกลายเป็นเหยื่อล่อให้เศรษฐาอ้างสร้างหนี้มาแจก
เพิ่มพูนจากหนี้ที่ยิ่งรักษณ์ฝากรักเอาไว้ ให้รัฐบาลเศรษฐาจ่ายต่ออีก 240,000 ล้าน แล้วรัฐบาลเศรษฐาก็ต้องสร้างภาระหนี้เพื่อเอามาแจกจากในโครงการเงินดิจิตอลนี่อีกนะจากธกสอีก100,000 กว่าล้าน ค่ะ จากงบประมาณปี68อีก100,000 กว่าล้าน จากงบปี67อีก100,000 กว่าล้านนะนี่เป็นผลงาน7 เดือนผลงานเศรษฐาคือสร้างหนี้ต่อก่อหนี้ใหม่อีก500,000 ล้าน เฉพาะส่วนธกสเศรษฐาสารหนี้ต่ออีก175,000 ล้านนี่คือเฉพาะต้น ค่ะ สรุป500,000 ล้านเปลวสีเงินบอก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ GDP โต 5% ที่อ้างเนี่ยวางเอาไว้ก่อน ค่ะ แล้วเศรษฐาช่วยตอบคำถามเฉพาะหน้าที่มีคนฝากถาม3 ข้อเปลวสีเงินถาม 1. ทำไมไม่โอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเลย ชาวบ้านจะได้เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยได้ ไม่ต้องไปปวดหัวกับเงื่อนไขหมกเม็ดซับซ้อนซ่อนเงื่อน นี่ประการที่ 1 ค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันต้องมีเงินมากองรออยู่แล้ว500,000 ล้าน วันที่จะยิงเข้าระบบซูเปอร์แอปอะไรที่บอกเนี่ยก็มันมีเงินอยู่แล้วมันต้องไปรอหลายเดือนข้างหน้านี่ทำไมไม่โอนเป็นเงินสดเลย ค่ะ แล้วถ้าเงินมันจะหมุนมันก็หมุนอยู่ในเศรษฐกิจเหมือนกันนะอันนี้คำถามจากเปลวสีเงินคนปลายซอย ค่ะ 2. สกุลเงินดิจิตอลที่แจกแทนเงินสดเนี่ยเป็นของบริษัทอะไร แล้วทำไมต้องใช้โทเค็นของบริษัทเท่านี้บริษัทนี้เท่านั้นนี่คำถามที่ 2 ค่ะ แต่คำถามที่ 2เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเคยชี้แจงแล้ว อันนี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่ามันก็คือเงินบาทนี่แหละนะมันไม่ใช่เงินของโทเค็นบริษัทไหน ค่ะ นะแต่นี่เปลวสีเงินถามนะรัฐบาลจะตอบว่ายังไง 3. การเอาเงิน500,000 ล้านบาทไปซื้อโทเค็นเนี่ยมีใครได้ประโยชน์บ้างไหมอันนี้คำถามที่3ครับ ค่ะ สรุป500,000 ล้านที่รัฐบาลเศรษฐานำมาแจกคือ เงินภาษีกู และเงินที่มึงแจกพวกกูนี่แหละเป็นคนจ่าย นี่คือคำทิ้งท้ายเปลวสีเงินคนปลายซอยในบทความวันนี้ฮะ ค่ะ 500,000 ล้าน มึงแจกกูจ่ายชื่อบทความส่วน3คำถามเมื่อสักครู่นี้เปลวสีเงินถามนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าแม้รัฐบาลจะแถลงไปแล้วนะ ค่ะ ยืนยันชัดไตรมาส 4 ปีนี้ก็คือ3 เดือนสุดท้ายได้เงินเริ่มจับจ่ายใช้สอย แต่ยังมีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้นะ ค่ะ เพราะมันยังเหลือเวลาอีกหลายเดือน เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวท็อปนิวเนี่ยถามชาวบ้านที่ตลาดจังหวัดตรังนะตลาดรื่นรม ค่ะ นะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เราไปฟังนะฮะแม่ค้านะพูดบอกว่ายังไม่มั่นใจว่าจะได้นะ คิดว่าไม่ได้ ไม่ได้นี่รัฐบาลเป็นหนี้ก็ตายเหมือน นายกประกาศเองนะคะ ใครประกาศก็ไม่เชื่อแล้ว ไม่เชื่อเพราะไม่ได้ ไม่เชื่อเลยใช่ไหม จะไม่เชื่อ ที่ไม่เชื่อเพราะว่าไงอะ บอกไม่ถูกเราไม่เชื่อ เลื่อนมาหลายครั้งแล้ว มันด้วยมันหลายอย่างด้วย เช่นบริการอะไร เนี่ยขายเนี่ย ต้องอะไรต้องโอ้เช่นว่าได้ไหมว่ามันทำให้เราไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลยนายกคนนี้เราไม่มั่นใจเลยขนาดสุดตายแล้ว คิดว่าไม่ได้แล้ว หลายครั้งแล้วเลื่อนมาไม่เชื่อมั่นแล้ว ไม่ได้นี่ดิจิตอลนี้จะไม่ได้นี่จำปากป้าไว้จำปากไว้เลยว่าไม่ได้ ไม่ได้หรอก ทำไมถึงคิดว่าไม่ได้ ไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรคะ ไม่รู้ใช้งบประมาณมันเยอะใช่ไหมอ่ะงบประมาณมันเยอะเกินเนี่ย ไม่ว่าจะประกาศล่าสุดแบบนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่ได้เหรอคะ ใช่เชื่อว่าไม่ได้ หวังไหมคะ ไม่หวังเลย ไม่หวังเลย หวังเลย ค่ะ ถ้าได้เนี่ยจะได้เอามาใช้หมุนเวียนได้นะคะแต่ก็ ถ้าได้แต่ถ้าได้มันก็ดีแต่ว่าความหวังมันน้อยมากใช่ไหมล่ะ ก็เลยเพราะว่าเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว ใช่รู้สึกดีใจค่ะว่าจะได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจขายของยากมากค่ะ ขายของยาก ถ้าได้มาทำอะไรคะ ก็จะมาใช้ในการหมุนในการค้าขายอะค่ะ เพราะว่าแต่ละวันบางวันก็ไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ
เพราะว่ามันเหลือของแบบนี้มันก็เก็บไว้ยากค่ะ ไว้ใช้แบบหมุนในการค้าขายอะไรแบบเนี้ยค่ะ นายกพูดเรื่องนี้มั่นใจขึ้นไหม รู้สึกว่ามั่นใจขึ้น แล้วก็ทำให้ประชาชนดีใจขึ้น ทุกคนก็มีความหวัง ก็มีความเห็นที่หลากหลายนะฮะ ค่ะ เราก็สะท้อนตรงไปตรงมา เพราะว่าช่วงนี้ มีทั้งที่ยังไม่มั่นใจ เพราะมันยังเหลือเวลาอีกนาน ค่ะ แล้วตอนนั้นการเมืองจะเป็นยังไงนายกเศรษฐาปรับครม.หรือเปล่า หรือตัวนายกจะเปลี่ยนหรือเปล่า นโยบายจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ ค่ะ ส่วนคนที่ดีใจก็แน่นอน จะมีเงินเข้ามา10,000เงิน10,000ช่วยได้เยอะ แม้ว่าจะไม่ใช่เงินสด ก็ไปซื้อข้าวซื้อของก็ได้คนได้ก็ดีใจ ค่ะ คนเป็นห่วงเป็นกังวลก็มีว่าโอ้ภาระทางการคลังคนที่มองภาพรวมของประเทศ ค่ะ นะแต่ทีนี้นี่คือโจทย์ที่ไปถามว่าถ้าได้แล้วเนี่ยดีใจหรือไม่ดีใจอะไรแบบนี้ แต่ถ้าลองเปลี่ยนโจทย์เอาต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะแล้วก็ข้อมูลเพิ่ม ลองถามสิคุณใหญ่ ถ้าต้องใช้เงินประเทศ500,000 ล้านเนี่ยอยากที่จะเอาให้มาช่วยเราเนี่ยให้มาช่วยประเทศเนี่ยให้เอาไปทำอะไรได้บ้าง อืม ถ้าตั้งโจทย์แบบเนี้ย ค่ะ ไหนๆจะเป็นหนี้นึกออกไหมไม่ใช่ถามว่า สมมุติว่าเราถามว่าอยากได้รถไหม อืม ถ้าได้รถเอาไหม อืม ทุกคนตอบหมดว่าเอา อยากได้ อยากได้รถ ค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณมีเงิน500,000ราคารถเนี่ย อืม คุณจะเอาไปซื้อรถไหมต่างกันแล้วทีนี้ ค่ะ บางคนก็บอกเฮ้ยรถยนต์มันยังไม่จำเป็นนะ ก็จะหลากหลายขึ้น เอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่า ค่ะ เห็นไหมนั่นคือเขาเรียกภาษาเศรษฐศาสตร์ว่าค่าเสียโอกาสของเงิน500,000 ล้าน เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ นี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยไงแต่รัฐบาลเพื่อจะรักษานโยบายที่หาเสียงเอาไว้ว่าได้ทำ อืม ก็เลยต้องทำเรื่องนี้ และที่ผ่านมาฟังเสียงสะท้อนวิพากษ์วิจารณ์คำแนะนำปปช.กฤษฎีกา ค่ะ แล้วก็อีกหลายหน่วยงานมาเขาเลยปรับวิธี อืม ไม่ออกกฎหมายเฉพาะเพื่อกู้เงินแล้วอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยที่รับฟังเสียงนะฮะอันนี้ก็พูดตรงไปตรงมา ค่ะ แต่ที่ทำเนี่ยมันก็ยังไม่ตรงปกอยู่ดี และมันก็เป็นภาระทางการคลังมหาศาลเหมือนเดิม ทีนี้มีปมอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะเงินที่จะไปแจกเนี่ยแจกผ่านซุปเปอร์แอป ค่ะ ซึ่งจะเป็นแอปใหม่ไม่ใช่เป๋าตังค์ อืม แล้วอันนี้ยังไม่ชัดเจนนักข่าวถามเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบว่าซุปเปอร์แอปใครทำแล้วมันจะมาเมื่อไหร่มายังไง อืม ต้นทุนเท่าไหร่ ใช้งบทำแอปใหม่ท่าไหร่ ซุปเปอร์แอปเนี่ย ค่ะ เห็นไหมแล้วทำไมไม่ใช้เป๋าตังค์เป๋าตังค์เนี่ยถ้าเพิ่มเติมนิดนึงมันก็ได้แล้วว่ากำหนดพื้นที่ในอำเภอ ค่ะ นะและรวมไปถึงแอปเป๋าตังค์เนี่ยศักยภาพ ซื้อพันธบัตรยังได้เลยทุกวันนี้ ครอบคลุม ซื้อหุ้นกู้ก็ยังได้ ซื้อหวย อืม นะแล้วที่สำคัญเคยผ่านการใช้ทุกคนเกือบจะทั้งประเทศที่อยู่ในระบบเนี่ยสามารถเข้าถึงได้รู้จักอยู่แล้ว คุ้นเคยค่ะ เป๋าตังค์เป๋าสุขภาพก็มีทุกวันนี้ ค่ะ นะฮะทำไมไม่ใช้เป๋าตังค์ไม่ต้องเสียเงินไปสร้างใหม่ อืม อาจจะเสียเงินพัฒนานิดหน่อย ค่ะ ใช่ไหมเพราะอะไรจึงไม่ใช้ เกรงว่าจะเป็นการตอกย้ำแบรนด์ลุงตู่เหรอ อืม ก็เปลี่ยนชื่อก็ได้นี่เอาใช่ไหม หรือแม้กระทั่งนะ ถ้าสมมุติมีแอปใหม่มาก็ต้องไปโหลดไปลงทะเบียนใหม่ก็ซ้ำซ้อนอีกไหมสำหรับคนจะ มันจะเต็มอยู่แล้วนี่หน้าจอเนี่ย ใช่ ใช่ไหมโครงการคนละนิด มันดูน้อยนิด คนละนิดไม่ดีเหรอ ดูน้อยนิด โครงการเศรษฐาเป๋าเศรษฐีโดยเศรษฐาเอา นะ ได้ หรือว่าเป๋าอิง เพราะไม่เพราะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งถัดมาที่มาของเงิน ที่บอกว่าไม่ต้องกู้เนี่ย ค่ะ นะที่มา3 ก้อนนี้ มันก็คือการกู้มาแจกนั่นแหละครับ นี่พูดตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้าเลย ค่ะ ตรงไหนกู้มาแจกนะมาจากงบประมาณปี68นะ152,000 ล้าน อันเนี้ยมาจากการไปเพิ่มการขาดดุลงบประมาณปี68คือเดิมงบประมาณปี68ไม่ได้ขาดดุลถึง800,000 กว่าล้าน แต่ไปขยายขึ้นไปอีก 150,000 จนกระทั่ง หมื่น การกู้ในงบประมาณปี68เนี่ย ค่ะ อยู่ที่800,000 กว่าล้านนะครับ อืม 860,000 กว่าล้าน ค่ะ กู้ได้เต็มแม็กซ์เนี่ยงบประมาณปี68เท่าไหร่ท่านผู้ชมทราบไหมตามเพดานการขาดดุลตามพรบหนี้สาธารณะเต็มแม็กซ์เลยก็คือ870,000 ล้าน ค่ะ
870,000 ล้านนั่นคือเต็มเพดานเลยนะ ค่ะ แต่งบประมาณปี 68 ขยายการกู้ขึ้นมาอยู่ที่ 865,000 กว่าล้าน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะเต็มเพดานอยู่แล้ว ค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อจะได้มีเงินส่วนหนึ่ง เอามาแจกในโครงการนี้ อืม จำนวน 152,700 ล้าน เอามาจากงบปี 68 ครม.อนุมัติแล้วด้วย เห็นไหมแต่งบปี 68 ต้องไปเข้าสภาหลังจากนี้ ไอ้ที่ผ่านไปน่ะคือปี 67 ค่ะ นี่ในส่วนก้อนที่มาจากงบปี 68 นะ 150,000 ล้าน ค่ะ เพื่อจะได้มา 152,000 ล้านเนี่ยต้องไปขยายการขาดดุลในงบปี 68 เกือบเต็มเพดานเลย เปลี่ยน แทบจะไม่เหลือพื้นที่ทางการคลังเหลืออีกแล้วอะแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาล่ะ อืม เกิดมีสงคราม เกิดมีอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้เราต้องกู้เงินอีก ภาวะฉุกเฉินเลยนะคะ ทำยังไงทีเนี้ย ค่ะ เทหมดหน้าตักกับรอบนี้ไปแล้วเนี่ย อืม อันนี้ประเด็นเรื่องงบปี 68 150,000 ล้านที่มาใน 500,000 ล้านนี้ ค่ะ ก้อนที่ 2 เพราะฉะนั้นก้อนที่ 1เนี่ยกู้แน่นอน อืม การขาดดุลงบประมาณก็คือการกู้นั่นแหละ ค่ะ ก้อนที่ 2 มาจากธกส. 172,000 กว่าล้าน ที่บอกว่าเป็นการใช้มาตรการตามมาตรา 28 เอาธกส. เนี่ยคุณออกเงินไปก่อนนะ เหมือนจำนำข้าวอ่ะ ค่ะ ไอช่องเนี้ยคือรูรอดของจำนำข้าวคือการซิกแซกใช้เงินจากธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ค่ะ นะ170,000 กว่าล้าน ก็คือการยืมเงินธกส. ใช้แล้วต้องชำระคืนพร้อมดอกเบี้ย มันก็คือการมีภาระต้องใช้คืนนั่นเอง ค่ะ อันนี้อีก170,000 กว่าล้านแล้วก็ต้องยอมรับว่าวิธีการแบบนี้ในยุครัฐบาลที่ผ่านมาก็ใช้นะให้ธนาคารของรัฐเนี่ยดำเนินการไปแล้วตั้งงบใช้คืน แต่อันนี้ที่มันเป็นประเด็นคือที่รัฐบาลบอกว่าไม่ต้องกู้ไง ค่ะ ตอนหาเสียงบอกว่าไม่ต้องกู้ไงแต่ใช้วิธีแบบนี้ อืม เพราะฉะนั้น2 ก้อนเนี่ยมันก็คือการกู้มาแจกนั่นแหละ ยังไม่ต้องนับงบจากปี 67 อีก 175,000 ล้าน 175,000 ล้านจะเอาจากไหน เพราะงบปี 67 เนี่ยมันมีเจ้าเข้าเจ้าของหมดแล้ว ค่ะ งบปี 67 คือผ่านจากสสผ่านจากสวไปแล้วอะเรียบร้อยแล้วน่ะ ใช่ แล้วมันมีรายละเอียดแล้วกระทรวงนี้ได้ไปเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ ก็เหลือเฉพาะในงบกลางเท่านั้นนะครับ งบกลางจะเอามา 175,000 ล้าน อืม เอามาได้เหรอ โอ้เยอะสุดเลยนะ แล้วจะเหลือ ค่ะ เอาไปใช้อย่างอื่นได้เหรอ อืม งบปี 67 นะ ค่ะ งบปี 67 เนี่ยรายจ่ายลงทุนเนี่ยมีอยู่ 700,000 กว่าล้านนะแล้วงบกลางเนี่ยมีเกิน170,000 ล้านแต่จะเอามา170,000 ล้านเนี่ยมันได้เหรอ จะเอามาเกือบทั้งหมด ก็จะไม่สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้ ค่ะ หรือจะต้องไปตัดงบปรับลดงบส่วนอื่นหรือไม่นะอันนี้ต้องรอดูอีก แต่ทั้งหมดนี้รวมกันมาเป็น 500,000 ล้าน คือเปรียบเทียบเหมือนบ้านตอนนี้ ค่ะ ไปดูหมดในตู้เย็นหลังตู้เย็น หลังกรอบรูป ใต้หมอน เก็บมา เก็บมาไม่พอ รูดบัตรเครดิตล่วงหน้าปี 68 รูดบัตรเลยทุบเอาบัตรมา100,000 กว่าล้านนะแล้วไปบีบเอาเงินเมียมาอีก100,000 กว่าล้านเมียก็คือธกส.เปรียบเทียบเอาเงินเมียมาอีก100,000 กว่าล้าน เพื่อจะได้บอกว่าเนี่ยทำตามนโยบายแล้วนะ ค่ะ แต่ข้อเท็จจริงคือมันไม่ตรงปกอยู่ดี เรียนด้วยความเคารพนะ ค่ะ เพราะว่าไปหาเสียงว่าไม่ต้องกู้ไง อืม ผมเนี่ยจึงบอกว่าทำไม่ได้1,000,000%ถ้าเอาตามนี้ว่าไม่ต้องกู้นะ แล้วสุดท้ายมันก็เป็นไปตามนั้นจริง ๆ คือ มันต้องไปกู้มาถึงจะทำได้ เพราะมันไม่มีเงินไง มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ